วัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการลดไซส์ยางกันแล้วเราจะรู้แล้วได้ยังไงล่ะว่าเราลดไซส์ยางไปกี่เบอร์สามารถดูได้จากคู่มือยางหน้าของ Lambretta จะอยู่ที่120 70 12ยางหลังจะอยู่ที่130 70 12ถ้ายางหน้าเป็นเลข110 70 12เท่ากับว่าลดไป1เบอร์ส่วนยางหลังถ้าเป็นเลข120 70 12เท่ากับว่าลดไป1เบอร์เช่นกันเดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียกันนะครับที่ผมใช้งานมาด้วยยางที่ลดไซส์เนี่ยมีข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างโดยเริ่มจากข้อดีก่อนด้วยปริมาณของยางที่มีขนาดเล็กกว่าทำให้แบบแรงบิดมากกว่าออกตัวเร็วกว่าทำความเร็วได้ดีกว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันทำได้ดีกว่าคล่องตัวเวลาขับขี่ควบคุมรถง่ายมุดซ้ายมุดขวาก็คล่องตัวส่วนเรื่องราคานั้นถูกกว่าเล็กน้อยเท่านั้นแค่หลักร้อยเรามาพูดถึงข้อเสียกันต่อนะครับข้อเสียเลขไมล์เพี้ยนโดยปกติรอบที่ 5,000 รอบเนี่ยความเร็วจะอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่พอใช้ยางที่ลดลงมาเนี่ยเลขไมล์จะไปอยู่ที่ 85 ถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อมาเป็นเรื่องการรับน้ำหนักด้วยยางที่เล็กการรับน้ำหนักจะไม่ดีโดยผมน้ำหนัก 80 กิโลและติดแหลกท้ายได้เกิดการตกหลุมและทำให้ยางปริแตกก่อให้เกิดอันตรายได้ง่ายการยึดเกาะถนนด้วยพื้นที่ของยางที่น้อยทำให้การยึดเกาะถนนไม่ดีเท่าและกระด้างกว่ายางที่ใหญ่กว่าอย่างชัดเจนยางหมดเร็วด้วยระยะทางที่เท่ากันยางที่ใหญ่กว่าจะใช้งานได้มากกว่าเนื่องจากยางหลังที่ผมแตกนั้นผมได้ทำการเคลมกับทางตัวแทนยางซึ่งเคลมไม่ได้ครับเพราะว่าผมได้ลดไซส์ยางก็เลยเสียเงินซ้ำซ้อนเรื่องความเตี้ยของรถอันนี้รถเตี้ยลงครับเวลาเราเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยขาตั้งคู่มีโอกาสไปขูดพื้นได้มากกว่าเดิมข้อสรุปเราไม่ควรลดไซส์ยางครับโดยเฉพาะช่วงท้ายรถหรือยางหลังเพราะว่าตัวรถสกูตเตอร์เนี่ยการรับน้ำหนักอาจจะอยู่ที่ยางหลัง70-80%เลยทีเดียว ส่วนยางหน้านี่ก็ผมก็ยังใช้อยู่จะยังยังใช้งานได้ต่อไปแต่ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนผมก็กลับไปใช้ยางเดิมหมายถึงว่าเบอร์เดิมครับโดยข้อดีข้อเสียเนี่ยผมคิดว่าจะเจอข้อเสียมากกว่าข้อดีขอบคุณที่รับชมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ายังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ